เงินอาจซื้อความสุขไม่ได้ แต่ความยากจนซื้ออะไรไม่ได้เลยสักอย่าง มันเป็นเรื่องจริงที่ว่ามีเงินย่อมดีกว่าไม่มีเงิน ตราบใดที่เงินยังเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ หรืออย่างน้อยก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมี แล้วพวกเราจะเลือกอะไรระหว่างเงินกับความสุข แท้จริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องเลือกเลย เพราะเราสามารถมีทั้งเงินและความสุขได้ วันนี้พวกเราจะไปเรียนรู้วิธีการหาเงินอย่างมีความสุขกัน เราจะไปดูกันว่าวิธีเป็นคน1%ที่หาเงินเก่งที่สุดนั้นเขาทำกันยังไง สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าวิธีเป็นคน1%ที่หาเงินเก่งที่สุดเป็นหนังสือที่จะช่วยให้พวกเรามี mindset ที่ยอดเยี่ยมในการหาเงินเก่งและประสบความสำเร็จกว่าคน 99%หนังสือเล่มนี้ขายดีจนต้องพิมพ์ครั้งที่3เป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณเชอร์มานรัตนพงษ์ตระกูลเธอเป็นผู้หญิงที่สวย และมีบุคลิกที่ดีมากๆ ในคำนำหนังสือเล่มนี้เธอบอกว่า ถ้าเราเอาทุกอย่างจากชีวิตของบิลเกตไป แล้วปล่อยเขาไว้กลางถนน ใน1 ปีเขาก็จะกลับมาเป็นมหาเศรษฐีเหมือนเดิม ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนหาเงินเก่ง คนรวยเขาไม่ได้โฟกัสที่มีเงินเยอะ แต่เขาโฟกัสที่หาเงินเก่ง เพราะการหาเงินเก่งจะทำให้เราอยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์ ยิ่งเป็นคนที่หาเงินเก่งด้วย บริหารเงินเป็นด้วย2อย่างรวมกันก็จะกลายเป็นคนหาเงินเก่งที่ร่ำรวย คุณคิดว่าเงินซื้อความสุขได้หรือไม่ บางคนคิดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ เพราะเขาไม่ค่อยมีเงินและไม่มีความสามารถในการหาเงิน เขาจึงต้องบอกให้ตัวเองเชื่อว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ คนที่คิดแบบนี้ไม่มีทางมีเงินเพราะเขาคิดลบกับเงิน เงินมันจะชอบคนที่คิดบวกกับมัน และถ้าคุณอยากรวย อยากมีเงินคุณต้องคิดใหม่ คุณไม่จำเป็นต้องเลือกว่าจะมีความสุขหรือมีเงิน เพราะคุณสามารถมีทั้ง2อย่างได้ไปพร้อมๆกัน การมีเงินมากไม่ได้ทำให้ความสุขคุณน้อยลง แต่มันกลับทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น เพราะเงินทำให้คุณมีอำนาจในการใช้ชีวิตมากขึ้น และเงินทำให้คุณสามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ การที่คุณได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ มันจะทำให้คุณมีความสุข การได้ซื้อเสื้อผ้าที่อยากใส่ การได้เข้าฟิตเนสดีๆ การได้พาคนรักไปดินเนอร์หรูๆ และการได้เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ ถ้าคุณเชื่อว่าเงินซื้ออำนาจในการใช้ชีวิตให้คุณได้ และอำนาจนั้นจะเพิ่มคุณค่า ประสบการณ์ และความสุขของคุณได้ คุณก็จะคิดบวกกับเงิน เมื่อคุณคิดบวกกับเงิน มันจะมีแรงกระตุ้น มันจะมีความพยายาม และมันจะมีความทะเยอทะยานในการหาเงิน ที่สำคัญมันจะทำให้คุณหาเงินอย่างมีความสุข ในพจนานุกรมของเศรษฐีไม่มีคำว่าไม่ดีพอ เพราะถ้าพวกเขาต้องการมันจะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งพวกเขาได้ พวกเขาจะไล่ล่าสิ่งนั้นมาได้สำเร็จ เพราะพวกเขาคิดว่าตัวเองคู่ควร คุณเองก็เช่นกัน คุณดีพอสำหรับทุกสิ่งที่คุณต้องการ มันไม่เกี่ยวว่าจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหน แต่มันเกี่ยวกับความมุ่งมั่นต่างหาก มันไม่สำคัญเลยว่าจะมีอุปสรรคอะไร ที่ทำให้คุณไขว่คว้าสิ่งนั้นมาไม่ได้ เพราะอุปสรรคเดียวที่มีคือคุณต้องการมันไม่มากพอ เพราะคุณคิดว่าคุณไม่ดีพอ คุณต้องจำไว้ว่า mindset คือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะกำหนดชีวิตคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ดีพอสำหรับอะไรเลย ชีวิตคุณก็จะล้มเหลวตั้งแต่เริ่มต้น แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณดีพอสำหรับสิ่งที่คุณต้องการ มันจะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคุณได้ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไร คุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา ที่หนังสือเล่มนี้เน้นหนักไปที่วิธีคิด เพราะในความหมายของผู้เขียนไม่ได้โฟกัสที่การหาเงิน แต่โฟกัสที่ตัวคุณ โฟกัสที่การสร้างคุณสมบัติในตัวคุณ ตัวคุณเองต้องมีคุณสมบัติเหมือนคนที่หาเงินเก่ง ตัวคุณเองต้องคิดเหมือนคนที่หาเงินเก่ง
เพราะสิ่งที่คุณคิดมันสำคัญที่สุดมันจะกำหนดทั้งชีวิตของคุณเลยว่าคุณจะมีหรือไม่มีอะไรเพราะคุณคิดอย่างไรมันก็จะเป็นอย่างนั้นในโลกนี้ไม่มีใครเลยที่มีคุณสมบัติยอดเยี่ยมไร้ที่ติ เพราะฉะนั้นตัวคุณจะเป็นอย่างไรมันอยู่ที่คุณโฟกัสคนทุกคนมีข้อดีและข้อด้อยกว่าคนอื่นเสมอถ้าคุณโฟกัสข้อด้อยของตัวเองคุณก็จะไม่ดีพอแต่ถ้าคุณโฟกัสที่ข้อดีของตัวเองคุณก็จะดีพอคุณจึงต้องโฟกัสในจุดที่คุณดีกว่าคนอื่นและเหนือกว่าคนอื่นคุณถึงจะเอาชนะทุกอย่างที่ขวางทางอยู่ได้ อย่าสร้างขีดจำกัดให้ตัวเองและอย่าให้ใครมาสร้างขีดจำกัดให้กับคุณเพราะศักยภาพของคุณไม่มีขีดจำกัดมันจะมีบางอย่างมากกว่าที่คุณคาดคิดเสมอลองสำรวจชีวิตตัวเองในตอนนี้ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความสัมพันธ์ตอนนี้มันดีอยู่หรือไม่ตอนนี้มันดีหรือแย่คุณพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ไหม คุณอยากจะก้าวออกไปจากชีวิตในตอนนี้หรือเปล่า ถ้าคุณรู้ว่าชีวิตในตอนนี้มันไม่ดีพอ ถ้าคุณอยากออกจากตรงนี้ไปใจจะขาด อย่ากลัวและอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อฝัน อย่าคิดว่ามันไกลเกินเอื้อม ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวที่จะต้องปรับตัวกับสิ่งใหม่ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวความล้มเหลว อย่ากลัวว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะถ้าคุณมัวแต่กลัว สุดท้ายคุณก็เลือกที่จะอยู่ที่เดิม จงจำเอาไว้ว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับการติดอยู่ที่เดิม โดยเฉพาะการติดอยู่กับที่เดิมกับสิ่งแย่ๆ การเดินไปข้างหน้าแล้วเจอสิ่งแย่ๆมันดีกว่าการอยู่ที่เดิมแบบแย่ๆ เพราะอย่างน้อยคุณก็ได้เดินไปข้างหน้า สิ่งแย่ๆที่คุณเดินมาเจอนั้นมันก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุด เพราะคุณต้องเดินไปข้างหน้าต่อไป เดินไปจนกระทั่งเจอสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง มีคนกล่าวว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือการเปลี่ยนแปลง เพราะมันจะนำเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอ คนรวยกับคนจนย่อมมีความแตกต่าง ชีวิตของพวกเขาถึงได้แตกต่างกัน คนรวยจะวางแผนอนาคต10 ปีข้างหน้า แต่คนจนจะวางแผนแค่สุดสัปดาห์นี้ว่าจะไปกินข้าวที่ไหนจะทำอะไรกับใคร การวางแผนชีวิตคือหนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดเพราะมันจะทำให้เรารู้ว่าในอีก5 ปี10 ปีหรือ20 ปีข้างหน้าคุณต้องการอะไร จินตนาการให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร และไม่ต้องกลัวเลยว่าจินตนาการของคุณจะเพ้อฝัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวด้วยว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ เพราะคนที่เป็นมหาเศรษฐีเขาก็เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเหมือนกัน สิ่งที่พวกเขามีคือความเชื่อและศรัทธา ความมุ่งมั่นตั้งใจ เพราะพวกเขาเชื่อว่าเป็นไปได้มันถึงเป็นไปได้ ถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐีคุณต้องเชื่อและทำอย่างพวกเศรษฐีผู้เขียนบอกความจริงข้อหนึ่งว่าไม่ว่าคุณจะเกลียดอะไรคุณจะไม่มีทางได้สิ่งนั้น ถ้าคุณคิดลบกับคนที่หาเงินเก่งคุณก็จะไม่มีวันหาเงินเก่ง และถ้าคุณเกลียดคนรวยคุณก็จะไม่มีทางรวย อย่างไรก็ตามถ้าคุณอยากรวยคุณก็ต้องเป็นอย่างพวกเขา คุณต้องเปลี่ยนความคิดตัวเอง คุณต้องคิดบวกกับการหาเงิน โดยเฉพาะวิธีหาเงินของคนฉลาด ซึ่งจะมีสิ่งที่คุณต้องรู้อยู่3ข้อคือ 1. ความฉลาด คนหาเงินเก่งคือคนฉลาด เขาไม่ได้ฉลาดเหมือนคนทั่วไป แต่เขาเป็นคนชอบคิด ชอบหาไอเดียและชอบวางแผน เขาไม่เคยหยุดหาไอเดีย เขาไม่เคยหยุดวางแผนกลยุทธ์ ที่สำคัญที่สุดเขาไม่เคยหยุดอ่านใจผู้คน เขายังหาวิธีที่จะโน้มน้าวจูงใจและชนะผู้คนด้วย 2. ความกล้า ไม่มีคนเก่งคนไหนที่ไม่มีความกล้า เพราะความกล้าทำให้ทุกสิ่งที่พูดและทำน่าสนใจขึ้นอีก10 เท่า ถ้าคุณกล้าเข้าไปทำความรู้จักกับผู้คน จากที่คุณเป็นคนธรรมดา คุณจะกลายเป็นคนที่น่าดึงดูดอย่างมาก และถ้าคุณกล้านำเสนอบางสิ่ง คุณจะทำให้ก้อนหินธรรมดากลายเป็นอัญมณีในความรู้สึกของผู้คนที่อยู่ตรงหน้าคุณได้ ความกล้า
ทำให้คุณขายเกือบทุกสิ่งในโลกได้ 3. ความขยัน คุณไม่มีวันเป็นคนหาเงินเก่งถ้าคุณขี้เกียจหาเงิน เพราะคนหาเงินเก่งต้องขยัน ต้องคิด ต้องหาไอเดีย ต้องวางแผน ต้องโทร ต้องส่งข้อความและออกไปหาผู้คน ยิ่งถ้าเป็นช่วงที่เริ่มจากศูนย์ก็ยิ่งต้องขยัน ต้องตื่นเต้นและต้องมีความสุขสุดๆกับการหาเงิน ผู้เขียนบอกว่า เงินมันอยู่กับทุกคน ถ้าคุณอยากเป็นคนที่หาเงินเก่ง คุณต้องมีวิธีดึงเงินจากทุกคน คุณต้องเข้าหาผู้คนเพื่อสร้างความประทับใจแรกพบ เพื่อที่จะโน้มน้าวจูงใจให้พวกเขาเชื่อ และจะได้ดึงเงินจากพวกเขามาได้ วิธีที่ดีที่สุดที่จะได้เงินมาคือโน้มน้าวใจคน คุณสมบัติของคนที่จะโน้มน้าวและดึงดูดใจคนมี 3 อย่างคือ 1. ต้องเป็นคนที่มีบุคลิกภาพเหนือคนทั่วไป มีบุคลิกภาพที่ดึงดูดเช่น แต่งตัวดี ดูดี มีรสนิยม และมีเสน่ห์บางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่น เป็นคนคิดบวก ใจกว้าง สุขุมนุ่มลึกและเชื่อมั่นในตัวเอง 2. ต้องมีความมั่นใจในการพูด ต้องเป็นตัวของตัวเอง มีเสน่ห์ มีอารมณ์ขัน มีพลังและทำให้คนคล้อยตามได้ เป็นนักสนทนาที่ยอดเยี่ยม สร้างความประทับใจกับผู้คนได้ทุกสถานการณ์ 3. ต้องมีจิตวิทยาในการอ่านใจคน ชนะใจคนและโน้มน้าวจูงใจคน คุณต้องอ่านให้ออกว่าเขาต้องการอะไร เพื่อที่คุณจะได้ให้ในสิ่งที่เขาต้องการ คุณต้องทำให้ผู้คนไว้ใจคุณได้อย่างแท้จริง การที่คุณจะรวยหรือไม่นั้น มันต้องดูงานที่คุณเลือกด้วย เพราะงานไม่ใช่แค่เครื่องมือหาเงินและหาเลี้ยงชีพเท่านั้น แต่งานคือสิ่งที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ คุณจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็เพราะงานที่คุณเลือก คุณจะสำเร็จหรือล้มเหลวก็เพราะงานที่คุณเลือก คุณจะรักและเห็นคุณค่าในตัวเองมากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับงานที่คุณเลือก เพราะงานที่คุณเลือกจะบ่งบอกว่าคุณเป็นใคร ทำให้ใครเข้ามามีสัมพันธ์กับคุณและทำให้คุณลงเอยกับชีวิตแบบไหน มาดูกันว่า งานที่คุณเลือกนั้นบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณบ้าง 1. งานที่บ่งบอกความหลงใหลของคุณอย่างชัดเจน เช่น นักเขียน ดีไซเนอร์ เชฟ หรือนักเทรดหุ้น หากคุณไม่ได้เลือกทำงานนี้เพื่อเงิน แต่เลือกเพราะความชอบและความหลงใหล ใครๆก็จะรู้ว่านี่คือตัวตนของคุณ ความหลงใหลที่ชัดเจน มันแสดงความเป็นตัวเองออกมา มันจะทำให้คุณดูเป็นคนพิเศษ 2. งานที่บ่งบอกถึงความสามารถและความทะเยอทะยาน ถ้าคุณมีความสามารถ คุณจะทำงานที่ท้าทายและมีรายได้สูง ถ้าคุณเลือกทำงานแบบนี้ มันจะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ 3. งานที่บ่งบอกเป้าหมายและอนาคต คนที่เป็นนักธุรกิจอิสระจะมองเห็นได้ชัดว่าเป็นคนที่มีเป้าหมาย เพื่อไปสู่อิสรภาพทางการเงิน คนที่เลือกทำงานแบบนี้คือคนที่จะมีความมั่นคงในอนาคต 4. งานที่ให้ค่าตัวเองและรักตัวเอง ถ้าคุณให้ค่าตัวเองและรักตัวเอง คุณจะเลือกงานที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ในทางตรงกันข้าม คนที่ไม่รักตัวเองจะเลือกงานอะไรก็ได้ เพื่อค่าจ้างเท่าไหร่ก็ได้ และมีชีวิตในอนาคตยังไงก็ได้ สิ่งที่ผู้คนมากมายเชื่อคือความสุขและเงินเป็นเรื่องที่ต้องเลือก พวกเขาคิดว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเลือกงานที่ได้เงินเป็นที่น่าพอใจก็จะไม่มีความสุข หรือถ้าเลือกงานที่มีความสุขก็จะไม่ได้เงินเป็นที่น่าพอใจ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าชีวิตพวกเขามีเงินจะไม่มีความสุข มันไม่ผิดตรงไหนหรอกที่หลายคนจะเชื่ออย่างนั้น แต่ถ้าใครที่ฟังอยู่ตอนนี้เป็นหนึ่งในนั้น ผู้เขียนอยากให้เปลี่ยนความเชื่อตั้งแต่ตอนนี้ คุณต้องเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับทุกคนบนโลก คุณต้องหนักแน่นที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ต้องการ คุณต้องแน่วแน่ว่าคุณต้องการทั้งเงินและความสุข คุณจะทำงานที่ทำให้คุณมีความสุขและได้เงินมากพอเท่านั้น เพราะคุณจะทำให้ตัวเองดีพอที่จะเลือกสิ่งที่คุณต้องการ จงเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณจะทรงพลัง อย่าทิ้งความเป็นตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับในตัวคุณ จงเป็นสิ่งที่คุณชอบ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นชอบ
ไม่มีใครเพอร์เฟกต์คุณไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกชอบคุณได้แต่อย่างน้อยการเป็นตัวของตัวเองยอมรับในตัวเองสำคัญที่สุดอย่าทิ้งความเป็นตัวเองเพื่อเงินอย่าทิ้งความเป็นตัวเองเพื่อเรียนแบบใครจงจำไว้ว่าคุณไม่มีวันชนะคนที่คุณเรียนแบบเขาจงเป็นเวอร์ชั่นต้นตำรับของตัวเองดีกว่าเรียนแบบคนอื่นจงเชื่อมั่นในตัวเองและมีความทะเยอทะยานผู้เขียนการันตีไว้ว่าการมั่นใจในตัวเองและพอใจในแบบที่ตัวเองเป็นมันจะทำให้คุณรู้สึกดีพอความรู้สึกดีพอจะทำให้คุณกล้าทำทุกสิ่งที่อยากทำการลงมือทำถึงแม้มันจะล้มเหลวมันจะดีกว่าการล้มเหลวเพราะไม่ได้ลงมือทำเพราะความล้มเหลวจากการลงมือทำมันคือจุดเริ่มต้นก้าวไปสู่ความสำเร็จ Passive Income คือรายได้ที่มหาเศรษฐีทุกคนมี มันคือรายได้ที่เข้ามาโดยไม่ต้องทำงาน มันจะทำให้คุณมีเวลาได้ใช้ชีวิต และมันจะทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงิน พวกเรามารู้จัก Passive Income และ Active Income กัน คุณเชอร์มานรัตนพงษ์ตระกูลเธอเป็นนักเขียนที่มีหนังสือติดอันดับเบสเซลเลอร์มากมาย และหนังสือขายดีของเธอนี่แหละคือรายได้ที่หลั่งไหลมาหาเธอแม้ในขณะที่เธอกำลังนอนหลับอยู่ เขาเรียกรายได้แบบนี้ว่า Passive Income รายได้ Passive Income มีไว้เพื่อ time หรือเวลา ส่วนรายได้ Active Income มีไว้เพื่อ passion ความรักและหลงใหลหลายคนอาจคิดว่าคนหาเงินเก่งมีรายได้เยอะมากก็จริง แต่พวกเขาคงต้องทำงานเหนื่อยตลอดเวลา ที่จริงแล้วคนที่เหนื่อยกับการทำงานและหาเงินนั้นเพราะพวกเขามีรายได้ทางเดียวคือรายได้แบบ Active Income มันคือรายได้จากการทำงานที่ต้องแลกด้วยเรี่ยวแรงและเวลาทำแค่ไหนก็ได้แค่นั้นถ้าเมื่อไหร่ที่หยุดทำก็จะไม่มีรายได้คนหาเงินเก่งที่มีรายได้แบบ Active Income อย่างเดียวเขาจะมีรายได้มาจากเงินเดือนมาจากงานประจำและค่าคอมมิชชั่นสูงๆมาจากงานอิสระที่ได้ค่าจ้างสูงๆมาจากการขายที่สร้างรายได้เยอะๆหรืออาจจะมาจากทำทุกอย่างที่ว่ามานี้ก็ได้ ส่วนคนที่หาเงินเก่งที่มีรายได้แบบ Passive Income นั้น เขาจะมีรายได้เข้ามาโดยไม่ต้องทำงาน รายได้ของพวกเขาจะเกิดขึ้นแม้ในขณะที่หลับอยู่ เพราะพวกเขาได้สร้างบางสิ่งไว้และสิ่งนั้นก็ทำงานแทนพวกเขา รายได้แบบนี้อาจคงอยู่ระยะเวลาหนึ่งหรืออาจจะคงอยู่หลายปี อยู่ที่ว่าสิ่งที่พวกเขาสร้างไว้คืออะไร พวกเราที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจมีบางคนที่มีรายได้แบบนี้อยู่ก็ได้ การกู้เงินซื้อบ้านแล้วเอาบ้านไปปล่อยเช่า ถ้ารายได้ค่าเช่าต่อเดือนมากกว่าเงินที่ต้องผ่อนรายเดือน นั่นแสดงว่ามี Passive Income แล้ว หรือถ้าเอาเงินไปลงทุนในหุ้นปันผลระยะยาวเลือกหุ้นที่ดีๆเงินปันผลที่ได้มาก็คือ Passive Income เหมือนกันสำหรับผู้เขียนเองรายได้แบบ Passive Income ของเธอมาจากการสร้างทรัพย์สินทางปัญญาหลายอย่าง เช่น การเขียนหนังสือ การทำคอร์สออนไลน์ที่เธอเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เอง เธอจึงมีรายได้ต่อเนื่องจากหนังสือขายดีและคอร์สออนไลน์ การมีรายได้แบบ Passive Income จะทำให้มีอิสรภาพทางการเงิน การมีอิสรภาพทางการเงินหมายถึงการไม่มีความกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป ไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมายและไม่จำเป็นต้องร่ำรวย แต่สามารถมีชีวิตที่มีความสุขกว่าคนร่ำรวยบางคนได้ จงจำเอาไว้ว่ารายได้ Passive Income มีไว้เพื่อ time หรือเวลา เวลาที่สามารถทำสิ่งที่อยากทำเมื่อไหร่ก็ได้ ทำที่ไหนก็ได้ และทำกับใครก็ได้ มันคืออิสรภาพที่แท้จริงของชีวิต คนที่ร่ำรวยและมีรายได้มหาศาลนั้น เกิดจากการเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น ผู้ก่อตั้งแบรนด์แฟชั่นระดับโลก เขาเริ่มจากทำสิ่งที่ตัวเองรักและหลงใหล การได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักและหลงใหลนั้น มันจะทำออกมาได้โดดเด่นและแตกต่างจากคนอื่น มันจึงถูกกล่าวถึง ถูกจับตามอง มันประสบความสำเร็จและเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ คนพวกนี้เขาจะมีความเป็นตัวเอง มีความกล้า มีความคิดสร้างสรรค์ ยิ่งกว่านั้น พวกเขามีความแน่วแน่และมุ่งมั่น ที่จะตั้งเป้าและโฟกัสทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุข พวกเขามีวิสัยทัศน์ที่มองเห็นว่า
ถ้าประสบความสำเร็จในการทำสิ่งที่พวกเขาหลงใหลมันจะได้เงินมหาศาลกว่าการประสบความสำเร็จจากการทำอย่างอื่นและพวกเขาก็ทำในสิ่งที่เชื่อจนกลายเป็นความจริงมันเป็นเรื่องจริงว่าพวกเขาไม่อาจทำสำเร็จได้ในครั้งแรกพวกเขาอาจล้มเหลวหลายครั้งกับความพยายามที่แน่วแน่แต่สุดท้ายพวกเขาก็กลายเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยวอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีและนักลงทุนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกกล่าวเอาไว้ว่าจงหางานที่คุณอยากจะทำถ้าสมมุติว่าคุณรวยจนไม่ต้องทำงานความหมายของเขาก็คือการได้ทำงานที่ตัวเองรักและหลงใหลโดยไม่ต้องคำนึงว่าจะได้เงินหรือเปล่าแค่ได้ทำงานนั้นก็มีความสุขแล้วงานที่คุณรักและหลงใหลนั้นคืองานที่คุณทำแล้วมีความสุขคืองานที่คุณอยากทำทุกวันที่ตื่นขึ้นมาแบบไม่คิดถึงเงินเลยคุณต้องค้นหาตัวเองให้เจอว่าคุณรักและหลงใหลงานแบบไหนคุณสนุกและตื่นเต้นกับงานแบบไหนคุณโหยหางานแบบไหนเมื่อหาเจอแล้วก็จงทำให้คนอื่นเห็นคุณค่าของมันเหมือนที่คุณเห็นและสิ่งนั้นมันจะทำเงินให้กับคุณในมุมหนึ่งของโลกมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ชอบความร่ำรวยเพราะพวกเขาไม่ชอบทำงานหนักพวกเขาชอบใช้ชีวิตแบบสบายๆมีเงินพอใช้ก็เพียงพอแล้วคนเหล่านี้ไม่ได้ผิดเพราะพวกเขาคิดว่าความร่ำรวยไม่จำเป็นสำหรับพวกเขาจริงๆแต่ในอีกมุมหนึ่งของโลกก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากรวยเป้าหมายของคนกลุ่มนี้คืออยากมีชีวิตที่มั่นคงและมั่งคั่งผู้เขียนคือหนึ่งในคนกลุ่มนี้เธอบอกว่าในตอนแรกเธอคิดอยากรวยเพียงเพื่อเงินเพราะในจุดเริ่มต้นของชีวิตเงินคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ในระหว่างที่เธอพยายามทำทุกสิ่งเพื่อเงินเธอก็ได้เรียนรู้ว่าถ้าหากว่าอยากได้เงินก็ต้องทำบางสิ่งให้ยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จดังนั้นเธอจึงต้องพยายามต้องขยันต้องอดทนต้องมุ่งมั่นและต้องทำบางสิ่งให้ประสบความสำเร็จให้ได้แล้วเธอก็ทำได้เธอบอกว่าสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินที่เธอได้มาโดยไม่รู้ตัวคือความภูมิใจในตัวเองความสำเร็จในชีวิตที่กลายเป็นคนเก่งและยอดเยี่ยมขึ้นความแข็งแกร่งและความอดทนที่ไม่มีใครเทียบได้แรงจูงใจของคนที่จะรวยได้ต้องยิ่งใหญ่กว่าเงินต้องจินตนาการได้ว่ารวยแล้วจะเอาเงินไปทำอะไรสิ่งที่จะทำนั้นมันต้องเป็นสิ่งที่เติมเต็มคุณค่าในชีวิตได้ไม่ใช่สิ่งที่ฉาบฉวยทางวัตถุแต่มันเป็นคุณค่าทางจิตใจถ้าวันนี้คุณคิดว่ามีเงินแล้วจะซื้อรองเท้ายี่ห้ออะไรคุณจะไม่มีทางขยับตัวไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าวันนี้คุณคิดว่าถ้ามีเงินแล้วคุณจะสร้างสรรค์สิ่งที่น่าทึ่งอะไรมันจะทำให้คุณมีแรงจูงใจในการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้สี่แรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินที่ผู้เขียนแนะนำมีดังนี้ 1. เพื่อจะได้สิ่งที่ต้องการในชีวิต 2. เพื่อความสำเร็จและความภาคภูมิใจในตัวเอง 3. เพื่อจะได้มีเวลาในการใช้ชีวิตที่ต้องการ 4. เพื่อจะได้แบ่งปันและให้คนอื่นได้มากขึ้นและมากขึ้นพวกเรามาดูสูตรง่ายๆของความรวยกันไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะมาจากไหนไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ถ้าคุณทำตามสูตรนี้คุณจะรวยได้อย่างแน่นอนสูตรง่ายๆของความรวยคือระดับความทะเยอทะยานบวกระดับความสามารถบวกระดับความกล้าบวกระดับความพยายามบวกระดับความมุ่งมั่นคนรวยทุกคนมีระดับของ5สิ่งนี้สูงมากตัวคุณเองก็สามารถเลือกได้ว่าจะอยู่ในระดับไหนถ้าคุณอยากเป็นคนรวยคุณต้องมี5สิ่งนี้ในระดับที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่มีใครล้มเหลวเพราะทะเยอทะยานมากเกินไปเพราะมีความสามารถมากเกินไปเพราะมีความกล้ามากเกินไปเพราะมุ่งมั่นมากเกินไปและพยายามมากเกินไปจงทำตัวเป็นแก้วที่ว่างเปล่าเพื่อจะได้เพิ่มระดับของ5สิ่งนี้คุณต้องทะเยอทะยานให้มากพอคุณต้องเพิ่มความสามารถของคุณให้ได้คุณต้องกล้าพาตัวเองไปหาโอกาสไปเจอผู้คนคุณต้องกล้านำเสนอตัวเองกล้าแสดงความสามารถออกมา
กล้าที่จะเอาชนะความกลัวเพื่อที่จะกล้าลงมือทำในสิ่งที่คิดความพยายามคือสิ่งเดียวที่จะทำให้ทุกสิ่งกลายเป็นจริงสุดท้ายคือความมุ่งมั่นจงโฟกัสที่เป้าหมายไม่ล้มเลิกมุ่งมั่นและยืนหยัดทำทุกสิ่งเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้ mindset ของคนรวยที่เปลี่ยนชีวิตของผู้เขียนอย่างไม่คาดคิดคือจงเพิ่มรายได้ของคุณให้คุณสามารถใช้ชีวิตแบบที่ต้องการไม่ใช่ลดความต้องการของคุณให้เท่ากับรายได้ของคุณเมื่อผู้เขียนได้ยินประโยคนี้ครั้งแรกเธอคิดในใจว่าใช่เมื่อเราต้องการบางสิ่งมากพอเราต้องเชื่อว่ามันเป็นไปได้และต้องทำมันให้เป็นไปได้แต่ถ้าเราอ้างว่ามันเป็นไปไม่ได้และไม่แม้แต่จะพยายาม นั่นก็แสดงว่าเราไม่ได้ต้องการมันจริงๆ ลองถามตัวเองดูว่าคุณเป็นคนแบบไหน ทุกครั้งที่คุณนึกถึงชีวิตที่คุณต้องการ คุณจะบอกตัวเองว่าเป็นไปไม่ได้แล้วก็เลิกนึกถึงมัน หรือบอกตัวเองว่าเป็นไปได้แล้วก็หาทางทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมาเร็วที่สุด คุณจะปีนเขาแล้วขึ้นไปยืนบนยอดเขาได้ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณจะเดินข้ามก้อนหินก็ยังข้ามไม่ได้ถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ชีวิตแต่ละคนต่างกันเพราะ mindset ต่างกันแต่สิ่งที่กำหนดผลลัพธ์ให้ชีวิตมากที่สุดคือ mindset ที่มีต่อตัวเองจงคิดว่าคุณทำได้แล้วคุณจะทำได้คำคมของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวเอาไว้ว่าการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆและคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างคือความวิกลจริตเพราะนั่นมันไม่มีทางเป็นไปได้ ถ้าคุณขี่จักรยานทุกวันคุณก็ไม่มีทางขับเครื่องบินได้ เพราะคุณจะเก่งแต่เรื่องที่ทำซ้ำๆและคุณจะไม่มีทางเก่งในเรื่องที่คุณไม่เคยทำ ดังนั้นถ้าคุณอยากขับเครื่องบินคุณก็ต้องไปฝึกขับเครื่องบิน การเพิ่มความสามารถให้ตัวเองเป็นการเพิ่มโอกาสให้ชีวิต คุณต้องเพิ่มความสามารถให้ตัวเอง เพราะรายได้ของคุณจะขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณ การที่คุณจะเพิ่มความสามารถบางอย่างให้ตัวเองนั้นต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝนต้องลงทุนในตัวเองต้องลงทุนด้วยเวลาด้วยเงินและต้องมีความพยายามคนที่ประสบความสำเร็จไม่เคยคิดว่าตัวเองดีที่สุดแต่จะพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆชีวิตของพวกเขาจึงไม่เคยย่ำอยู่กับที่และประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆลองสำรวจตัวเองดูว่าคุณเป็นคนประเภทไหน 1. มีเงินแต่ไม่มีเวลา คนประเภทนี้จะมีทุกอย่างที่ต้องการแต่ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาทำในสิ่งที่อยากทำ ไม่มีเวลาให้กับความสัมพันธ์หรือไม่มีแม้แต่เวลาดูแลตัวเอง 2. มีเวลาแต่ไม่มีเงิน คนประเภทนี้อาจกำลังตกงานอยู่ หรือไม่ก็ทำงานที่ไม่ต้องทำอะไรมากแต่รายได้น้อยไม่ว่าจะมีเวลามากแต่ก็ไม่มีความสุขเพราะไม่มีเงินที่จะไปทำอะไรที่อยากจะทำ 3. ไม่มีทั้งเงินทั้งเวลา คนประเภทนี้ทำงานหนักและเหนื่อยแลกกับรายได้เพียงน้อยนี้แทบจะไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายจึงเป็นคนที่ไม่มีทั้งเงินและเวลา คนประเภทนี้จะเครียด สุขภาพก็ย่ำแย่และแทบไม่มีความสุขในชีวิตเลย 4. มีทั้งเงินและเวลา คนประเภทนี้มีความสุขเพียงพอแล้วเพราะพวกเขามีทั้งเงินและเวลา คนประเภทนี้เขาจะตั้งเป้าหมายความสุขของชีวิตไว้ว่าต้องมีทั้งเงินและเวลา พวกเขาจึงประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริง จงตั้งเป้าหมายในชีวิตของคุณเดี๋ยวนี้ว่าคุณจะมีทั้งเงินและเวลาเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการ เพื่อที่คุณจะได้หาเครื่องมือเพื่อทำให้ตัวเองไปถึงเป้าหมายเร็วที่สุด เลิกคิดว่าอยากรวยแต่จงคิดว่าอยากมีเงินและเวลามากพอที่จะใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการผู้เขียนเคยถามหลายคนที่มีโอกาสได้โค้ดให้กับพวกเขาว่าทำไมมีคนที่หาเงิน100,000ได้ใน1วันแต่บางคนต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะหาเงินได้100,000มันเกิดอะไรขึ้นซึ่งคำตอบก็คือเพราะคนเรามีความสามารถและความพยายามไม่เท่ากันบางคนอาจจะมีความพยายามแบบสุดๆแต่ก็ไม่มีความสามารถที่จะทำได้อย่างคนอื่นเช่นไม่มีไอเดียอย่างคนอื่นพูดไม่ได้อย่างคนอื่นหรือขายไม่ได้อย่างคนอื่นดังนั้นถ้าอยากทำได้อย่างคนอื่นต้องพัฒนาทั้งความสามารถและความพยายามให้มากขึ้น
จงเลือกชีวิตที่คู่ควรอย่ายอมใช้ชีวิตอย่างคนที่ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานไม่มีเวลาไม่มีเงินและไม่มีความสุขในชีวิตจงเลือกงานที่ขายคุณค่าไม่ใช่ขายเวลาถ้าคุณอยากได้เงินมากกว่าคนอื่นคุณต้องมีคุณค่าคุณค่าคือความสามารถที่พิเศษที่ไม่ใช่ใครก็ทำได้มันไม่ได้ติดตัวมาแต่เกิดแต่มันเป็นความสามารถที่พัฒนาขึ้นได้ด้วยตัวเองดังนั้นจงพัฒนาความสามารถของตัวเองแล้วคุณจะเริ่มมีค่าและเวลาของคุณจะมีค่าซึ่งนั่นหมายความว่าคุณค่าในตัวคุณจะสูงขึ้นจงให้ค่าตัวเองแล้วคนอื่นจะให้ค่าคุณเช่นกันคุณต้องเป็นคนแรกในโลกที่ให้ค่าตัวเองก่อนแล้วคนอื่นถึงจะให้ค่าในตัวคุณเพราะการให้ค่าคือสิ่งที่โน้มน้าวจูงใจไม่ว่าคุณจะให้ค่ากับสิ่งใดคนอื่นจะให้ค่าสิ่งนั้นตามคุณถ้าคุณอยากรวยและอยากใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการให้เร็วที่สุดคุณต้องหาเงินโดยใช้เวลาน้อยที่สุดและคุณต้องทำให้คนอื่นจ่ายเงินให้กับเวลาและความสามารถของคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือคุณต้องมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีคุณต้องทำให้ตัวเองมีคุณต้องเรียนรู้และฝึกฝนในสิ่งที่คุณสนใจและชอบมันคุณถึงจะทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมแต่อย่าลืมว่ามันต้องเป็นสิ่งที่คนในยุคนี้ต้องการด้วยอย่ายอมอยู่อย่างคนไม่มีความสามารถจงพัฒนาความสามารถที่ยอดเยี่ยมขึ้นในตัวเองคุณต้องไม่ยืนอยู่กับที่และคุณต้องไม่ยอมจำนนต่อสิ่งที่ไม่ดีพอจำไว้ว่าไม่มีอะไรในโลกที่คุณต้องเชื่อมากกว่าค่าของตัวเองไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าคุณคู่ควรกับสิ่งใดสิ่งนั้นมันจะปรากฏในชีวิตคุณถ้าคุณอยากรวยจำเป็นต้องลาออกจากงานประจำหรือเปล่าผู้เขียนบอกว่ามันอยู่ที่เป้าหมายคุณวางเป้าหมายกับชีวิตไว้อย่างไรถ้าคุณต้องการทำงานที่คุณรักอย่างมีความสุขไปเรื่อยๆและนั่นคืองานประจำที่คุณกำลังทำอยู่ก็ทำมันต่อไปแต่คุณต้องเตรียมตัวไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเอาไว้ด้วยแต่ถ้าเป้าหมายของคุณคืออยากรวยอยากมีเงินมากมายในเวลาไม่กี่ปีอยากมีอำนาจที่จะใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการอยากมีชีวิตที่เป็นอิสระอยากทำธุรกิจที่หลงใหลและใฝ่ฝันอยากค้นพบศักยภาพที่เหลือเชื่อในตัวเองอยากมีเวลาเหลือเฟือมากพอที่จะช่วยเหลือและทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่นงานประจำคงไม่ใช่คำตอบคุณต้องให้อิสระกับตัวเองได้ทำอะไรมากกว่านี้พยายามให้เต็มที่เท่าที่จะทำได้ต้องเรียนรู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่คุณต้องการคุณต้องเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ว่าคุณต้องการอะไรต้องทำอะไรต้องทำเมื่อไหร่และที่สำคัญที่สุดคือต้องลงมือทำทันทีอย่าเข้าใจผิดว่าต้องรวยก่อนถึงจะเป็นอิสระเพราะจริงๆแล้วคุณต้องเป็นอิสระก่อนถึงจะรวยและเพื่อที่จะได้อิสระนั้นมาคุณต้องแลกด้วยการลาออกจากงานประจำแล้วคุณกล้าหรือไม่คุณอาจจะมีวิธีหาเงินที่ฉลาดคุณอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายในการใช้เงินที่ฉลาดคุณอาจใช้จ่ายเงินมากมายที่หามาได้ไปกับการกินเที่ยวและซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นคุณก็เป็นแค่คนที่ทำงานเพื่อหาเงินและใช้ไปไม่ว่าคุณจะหาเงินเก่งแค่ไหนคุณก็ไม่มีทางที่จะรวยได้กฎการใช้เงินของมหาเศรษฐีคือการใช้เงินอย่างฉลาดผู้เขียนบอกว่าสิ่งที่สำคัญกว่าการหาเงินเก่งคือการใช้เงินอย่างฉลาดดังนั้นเป้าหมายในการใช้เงินที่ฉลาดจึงสำคัญมากเพราะทุกครั้งที่หาเงินมาได้จะต้องรู้ว่าจะใช้มันไปเพื่ออะไรและจะได้อะไรจากการใช้เงินนั้นคุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่ามหาเศรษฐีมีกฎการใช้เงินอยู่ข้อหนึ่งคือยิ่งใช้ยิ่งรวยพวกเศรษฐีนอกจากใช้จ่ายกับสิ่งที่จำเป็นในชีวิตแล้วถ้าพวกเขาจะใช้เงินกับสิ่งอื่นพวกเขาต้องได้กำไรกำไรที่ว่านี้อาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นความรู้หรือไม่ก็อาจจะเป็นความสุขแต่ทุกกำไรที่พวกเขาได้มันจะต้องมีประโยชน์ต่อชีวิตของพวกเขายกตัวอย่างเช่นทำให้พวกเขารวยขึ้นเก่งขึ้นฉ
ฉลาดขึ้นเกิดไอเดียหรือเกิดแรงบันดาลใจที่จะทำบางสิ่งสร้างโอกาสหรือสร้างคุณค่าให้ชีวิตพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการใช้เงินของพวกเขาคือการลงทุนแต่มันเป็นการลงทุนในหลายๆสิ่งเพราะพวกเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อเงินอย่างเดียวแต่พวกเขายังต้องการใช้ชีวิตเพื่อเรียนรู้เพื่อหาประสบการณ์เพื่อหาความสุขและพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นกำไรชีวิตและมันคุ้มค่าที่จะใช้เงินแลกกับมันการลงทุนที่มหาเศรษฐีมากมายทำกันมี4ข้อดังนี้ 1. ลงทุนกับความสุขเมื่อทำงานหนักมาแล้วต้องมีความสุขมาหล่อเลี้ยงความสุขที่จะมาหล่อเลี้ยงจิตใจและจิตวิญญาณมันจะทำให้พวกเขามีพลังขึ้นทั้งยังได้ค้นพบตัวเองได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ค้นพบความจริงบางอย่างในชีวิตและเกิดแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งต่างๆอีกมากมายสำหรับพวกเขาการลงทุนกับความสุขแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าและได้กำไรชีวิตอย่างแท้จริง พวกเขาจะใช้เงินอย่างฉลาดกว่าเพื่อความสุขที่มากกว่า เช่น การเดินทาง การท่องเที่ยว การผจญภัยและการหาประสบการณ์ 2. ลงทุนในตัวเอง รอยทีเบนเน็ตกล่าวเอาไว้ว่าไม่มีการลงทุนใดที่จะได้กำไรมากกว่าการลงทุนในตัวเอง เพราะเมื่อเรามีความรู้และความสามารถมากขึ้น เราย่อมสร้างประโยชน์และคุณค่าได้มากขึ้น เราย่อมได้รับความสำเร็จและความร่ำรวยที่เราคู่ควรพวกมหาเศรษฐีจะคิดว่าการลงทุนในตัวเองคุ้มค่ากว่าสิ่งใดเพราะพวกเขาเชื่อว่าการเรียนรู้และพัฒนามันไม่มีวันสิ้นสุดมันจะทำให้พวกเขาได้รับโอกาสและสิ่งดีๆในอนาคต 3. ลงทุนในธุรกิจการหาเงินจากการทำงานมันทำให้มีเงินมากขึ้นแต่ถ้าอยากร่ำรวยก็ต้องทำธุรกิจการทำธุรกิจเป็นเรื่องเสี่ยงถ้าล้มเหลวอาจหมดตัวได้แต่ถ้าอยากร่ำรวยก็ต้องกล้าเสี่ยงต้องกล้าท้าทายความสามารถของตัวเองธุรกิจคือสิ่งที่คนรวยทุกคนต้องมีไม่ว่าจะมีเพราะความร่ำรวยหรือมีเพราะความหลงใหลต้องเรียนรู้ให้มากพอให้เก่งพอต้องกล้าที่จะเสี่ยงถึงจะประสบความสำเร็จ 4. ลงทุนกับการลงทุนอื่นๆการลงทุนคือการใช้เงินซื้อบางสิ่งโดยคาดหวังว่าจะได้รายได้หรือกำไรการลงทุนคือการสร้างกำไรจากเงินที่มีอยู่หรือต่อยอดเงินให้เพิ่มขึ้นมันจะสร้างรายได้ให้แม้ไม่ได้ทำงานการลงทุนมีหลายรูปแบบต้องศึกษาแต่ละแบบให้เข้าใจลึกซึ้งและเลือกการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเองคนรวยเขาจะมี mindset เรื่องเงินที่ดีมากพวกเขาจะคิดว่าเงินหาง่ายหาได้ตลอดเวลาและหาได้ทุกที่ถึงแม้พวกเขาจะไม่มีเงินทุนแต่พวกเขาก็สร้างสิ่งที่อยากทำขึ้นมาได้เสมอเพราะพวกเขาชอบใช้ความสามารถและใช้เวลาอย่างเต็มที่พวกเขายังคงมองหาไอเดียใหม่ๆที่จะทำเงินได้เรื่อยๆเหมือนพวกเขามองการหาเงินเป็นความสนุกและความท้าทายของชีวิตผู้เขียนบอกว่าวิธีเหล่านี้มีอยู่ในสมองของพวกเราทุกคนแต่เราต้องพยายามคิดให้ออกว่ามันคืออะไรสิ่งที่ทำให้ผู้คนมากมายติดอยู่ที่เดิมคือความกลัวความกลัวคืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ภายในตัวเราความจริงในโลกนี้คือสิ่งที่เรากลัวมักไม่เกิดขึ้นจริงและสิ่งที่เรากลัวมักเกิดขึ้นจริงเพราะเราทำให้มันเกิดขึ้นความหมายก็คือถ้าเรามีความกลัวว่าเราจะเดินไปไม่ถึงยอดเขาความกลัวมันจะทำให้เราบอกตัวเองว่าเราคงเดินขึ้นไปไม่ถึงยอดเขาแน่ๆเมื่อเรากลัวเราก็จะไม่พยายามมันจะทำให้เราเหนื่อยไม่มีแรงแล้วเราก็จะหยุดอยู่กลางทางเพราะเหนื่อยเกินจะไปต่อและในที่สุดเราก็จะตัดสินใจหยุดเดินถ้าเราไม่เอาชนะความกลัวชีวิตนี้จะไม่ได้ทำอะไรเลยและคนเดียวที่จะเอาชนะความกลัวได้คือตัวเราเองจงบอกตัวเองทุกวันว่าไม่มีอะไรน่ากลัวความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเราแค่ต้องเรียนรู้จากมันเราต้องกล้าที่จะลงมือทำและเราต้องเชื่อว่าเราทำได้คนที่กล้าโดดออกมาจากคนส่วนใหญ่จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดมักจะเป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยมที่สุด
และแน่นอนคนที่รวยที่สุดก็มักจะเป็นคนที่คิดริเริ่มวิธีหาเงินที่แปลกแตกต่างและไม่ธรรมดาเงินส่วนใหญ่ในโลกนี้เป็นของคนที่ทำงานหนักอย่างฉลาดเพราะนั่นคือคนกลุ่ม 1% ที่ไม่ต้องไปแย่งเงินกับคนกลุ่ม 99% ที่ทำงานหนักอย่างไม่ฉลาดพวกเรามาดูกันว่าความขยันแบบไหนที่ทำให้คนรวยรวยขึ้นและความขยันแบบไหนที่ทำให้คนจนไม่รวยสักที คนจนเป็นนักทำพวกเขามักเป็นลูกจ้างทำงานให้คนอื่นใช้ความสามารถด้านเรี่ยวแรงมากกว่าความคิดอาจเป็นเพราะพวกเขาชอบอะไรง่ายๆและไม่คิดว่าตัวเองทำได้มากกว่านี้คนรวยเป็นนักคิดพวกเขาชอบใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เป็นผู้สร้างเป็นนักวางแผนชอบทำงานหรือธุรกิจของตัวเองพวกเขาเป็นทั้งนักคิดและนักทำที่ยอดเยี่ยมคนจนแลกเวลากับเงินน้อย พวกเขาไม่ตระหนักว่าสามารถแลกเวลาที่น้อยกับเงินที่มากกว่านี้ได้ พวกเขาอาจรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติที่ใช้เวลามากแลกกับค่าแรงน้อย คนรวยแลกเวลาน้อยกับเงินมาก พวกเขาใช้สมองใช้ความสามารถใช้ไอเดียทำอะไรก็ตามที่ใช้เวลาน้อยแต่ได้เงินมาก พวกเขาตีค่าเวลาของตัวเองสูง และมีกฎว่าสัดส่วนของเวลาที่แลกไปกับเงินต้องคุ้มค่า คนจนทำงานเพื่อเงินเดือนหรือค่าจ้าง พวกเขาชอบรายได้ที่หามาง่าย มีคนจ้างแน่ๆ มั่นคง ไม่เสี่ยง คนรวยทำธุรกิจเพื่อกำไร พวกเขามี mindset ว่ากำไรดีกว่าค่าจ้าง แม้ต้องเสี่ยงก็พร้อม เพราะพวกเขาเชื่อมั่นว่ายังไงพวกเขาก็เอาตัวรอดได้ คนจนสร้างรายได้ Active Income ให้มากที่สุด พวกเขาพยายามทำงานให้มากที่สุดเพื่อจะได้มีรายได้มากที่สุด แม้ต้องแลกด้วยเรี่ยวแรง เวลาและสุขภาพก็ไม่สนใจ คนรวยสร้างรายได้แบบ Passive Income ให้มากที่สุด พวกเขาต้องการมีชีวิตที่มีเงินใช้จ่าย และมีรายได้เข้ามาตลอดเวลาโดยไม่ต้องทำงานหนัก พวกเขาจึงพยายามสร้างรายได้แบบ Passive Income มากที่สุด เพราะยิ่งสร้างไว้มากก็ยิ่งมีอิสรภาพทางการเงินได้เร็วขึ้น คนจนหาเงินเพื่อเก็บเงิน พวกเขามี mindset ว่าต้องทำงานหนัก หาเงินให้ได้มากที่สุด และเก็บเงินให้ได้มากที่สุดเพื่อชีวิตจะได้ปลอดภัย ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตสุขสบายอะไรมาก ไม่ควรฟุ่มเฟือยอายุมากขึ้นทุกวันต้องเก็บเงินไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิตให้มากที่สุด คนรวยหาเงินเพื่อการลงทุน พวกเขามี mindset ว่าเงินมีไว้ลงทุนต่อยอด ไม่ใช่เก็บไว้เฉยๆให้เท่าเดิม นับวันมูลค่าเงินยิ่งลดลง ดังนั้นต้องเอาเงินที่หามาได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดกำไร และใช้เพื่อหาเงินเพิ่มจะดีกว่า แม้ว่าจะเสี่ยง แต่การเสี่ยงคือวิธีเดียวที่จะทำให้ร่ำรวยขึ้น เป้าหมายของพวกเขาคือหาเงินให้มากพอ เพื่อจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้ พวกเราเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนแล้วระหว่างคนรวยกับคนจน ทุกคนบนโลกใบนี้สามารถเปลี่ยนฝั่งจากคนจนไปเป็นคนรวยได้ แค่คิดให้ถูกต้อง เมื่อคิดได้ถูกต้องก็จะทำอย่างถูกต้อง ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องคิดแบบคนรวยและทำแบบคนรวย สิ่งที่ทุกคนต้องการคือชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งนั่นก็คือมีเวลา มีเงินและมีความสุขมากขึ้น ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือทำให้ตัวเองมีเวลา ถ้าคุณมีเวลา คุณจะเพิ่มเงินและเพิ่มความสุขให้ตัวเองได้ ถ้าคุณอยากมีเวลาคุณต้องวางแผนที่จะบริหารเวลา ผู้เขียนมีเคล็ดลับในการบริหารเวลา เพื่อให้ทุกคนมีเวลามากขึ้นในแต่ละวันมาให้ลองทำดู 1. เขียนสิ่งที่ต้องทำในชีวิตประจำวันตามลำดับ ลองนึกภาพตัวเองอย่างละเอียดว่าในแต่ละวันทำอะไรบ้างตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน 2. ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปหรือตัดเวลาที่ทำบางสิ่งให้น้อยลง เช่น เลิกเล่นมือถือ เลิกไปเดินช้อปปิ้งกับเพื่อน เลิกดูซีรีส์ ถ้าคุณตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นและไม่มีประโยชน์ออกไป ในแต่ละวันคุณจะได้เวลาเพิ่มมากขึ้นหลายชั่วโมง 3. วางแผนว่าจะทำอะไรในเวลาที่ได้มานั้น สิ่งที่อยากทำหรือต้องทำเพื่อเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น เช่น การเรียนรู้ การลงทุนในตัวเอง การพัฒนาตัวเอง 4.
เช็คตัวเองว่าทำได้ตามแผนหรือไม่ถ้าทำได้ถือว่ายอดเยี่ยมมากแต่ถ้ายังทำไม่ได้ลองกำหนดช่วงเวลาวัดผลความสำเร็จเช่นจะทำตามแผนนี้ให้ได้ภายใน21วันเพื่อจะได้จูงใจให้อยากทำและให้ง่ายต่อการลงมือทำสิ่งที่เป็นหัวใจของความสำเร็จคือวินัยถ้าอยากมีชีวิตที่เป็นอิสระและประสบความสำเร็จต้องมีวินัย จงฝึกตัวเองให้มีวินัยจนเห็นได้ชัดว่าตัวเองเริ่มเปลี่ยนไปแล้วคุณจะกลายเป็นคนมีวินัยโดยไม่ต้องพยายามวินัยเป็นเรื่องของการเอาชนะตัวเองวินัยคือการทำสิ่งที่ต้องทำแม้เราจะไม่อยากทำวินัยคือการเลือกระหว่างสิ่งที่ต้องการเดี๋ยวนี้กับสิ่งที่ต้องการมากที่สุดถ้าคุณเลือกตอบสนองความอยากชั่วคราวตอนนี้ คุณจะไม่มีวันสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ วินัยอาจเป็นเรื่องยากแต่ยิ่งมีวินัยมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีชีวิตง่ายมากขึ้นเท่านั้น คนที่อยู่บนโลกใบนี้มีเวลาเท่ากันคือ24ชั่วโมง แต่คนที่ร่ำรวยจะเห็นคุณค่าของเวลามากกว่าคนทั่วไป พวกเขาจะไม่มีเวลาทำตัวไร้สาระ เพราะเวลาของพวกเขาต้องใช้เพื่อความสำเร็จ3วิธีการใช้เวลาอย่างรู้ค่าของคนรวยมีดังนี้ 1. เวลาคือเงิน ถ้าอยากรวยอยากมีฐานะมั่นคงอยากมีอิสรภาพทางการเงินและได้ใช้ชีวิตที่ต้องการเร็วที่สุดจะต้องมี mindset ว่าเวลาคือเงินถ้าคุณเอาเวลาไปทำเงินได้คุณจะไม่มีเวลาเอาไปทำอย่างอื่นคนจนชอบมีเวลาว่างใช้เงินไปนั่งร้านกาแฟไปเดินห้างส่วนคนรวยชอบมีเวลายุ่งหาเงินคิดหาวิธีหาไอเดียทำเงินอยู่เสมอ 2. ทำให้การหาเงินเป็นความสุขจงมีความสุขกับการหาเงินจงหาวิธีหาเงินที่ทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วคุณจะเป็นคนยุ่งเป็นคนทำงานหนักและเป็นคนบ้าที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกคน1%ที่หาเงินเก่งที่สุดพวกเขาจะทำงานหนักให้เต็มที่และมีความสุขให้เต็มที่เพราะพวกเขาทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำพวกเขาจึงได้ในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้และมันเป็นรางวัลที่คุ้มค่า 3. อย่าขี้เกียจเหมือนว่าคุณรวยจงทำงานหนักเหมือนว่าคุณจนมีคนกล่าวว่าคนจนบางคนทำตัวเหมือนคนรวยถึงได้จนตลอดไปคนรวยบางคนทำตัวเหมือนคนจนถึงได้รวยตลอดไปเพราะคนจนเอาแต่ใช้เงินเพื่อทำตัวโอ้อวดว่ารวยแต่ขี้เกียจและไม่ยอมทำงานหนักคนแบบนี้ไม่มีทางรวยส่วนคนรวยเขาจะขยันจะทำงานหนักแทบไม่เคยใช้เงิน พวกเขาจึงไม่มีทางจน ถ้าคุณอยากจนให้ฝึกขี้เกียจเหมือนคนรวย แต่ถ้าคุณอยากรวยให้ทำงานหนักเหมือนว่าเป็นคนจน เพราะชีวิตของคุณคือค่าเฉลี่ยของคนที่คุณเลือกคบ เลือกคุยด้วยและใช้เวลาด้วยมากที่สุด ต่อให้คุณเป็นคนเก่งและฉลาดมากแค่ไหน ถ้าคุณไปคบกับคนที่ล้มเหลวและยากจน ชีวิตคุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้ เพราะคนที่คุณคบจะโน้มน้าวให้คุณคิดเหมือนเขาทำอย่างเขาและเป็นอย่างเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัว ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณคบคนที่หาเงินเก่ง เขาจะช่วยคุณคิดบวกเรื่องเงิน และกระตุ้นคุณให้กล้าหาเงิน แต่ถ้าคุณคบกับคนที่หาเงินไม่เก่ง เขาจะพูดแต่เรื่องลบๆให้คุณได้ยิน พอคุณได้ยินบ่อยๆ คุณก็จะกลัวและขาดความมั่นใจจนไม่กล้าทำอะไร จงหลีกเลี่ยงที่จะคบคนที่คุณไม่อยากเป็น จงเห็นค่าเวลาและเลือกคบคนที่จะฉุดดึงชีวิตคุณให้สูงขึ้น คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ ดังนั้นถ้าคุณอยากคบคนที่ดีคุณก็จงเป็นคนที่ดี ผู้เขียนพยายามย้ำหลายครั้งว่าการคิดบวกคือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของคนหาเงินเก่ง เพราะการคิดบวกคือจุดเริ่มต้นของการเชื่อ การคิด การทำไม่มีอะไรที่จะสร้างพลังให้คุณเท่ากับการคิดบวก และถ้าจะถามว่าทำไมคนที่คิดบวกถึงประสบความสำเร็จ นั่นก็เพราะว่าพวกเขามีความหวังและความเชื่อในอนาคตที่ดีกว่า พวกเขาจึงหาหนทางและสร้างโอกาสที่จะทำให้มันเกิดขึ้น พวกเขาโฟกัสที่โอกาสไม่ใช่อุปสรรค พวกเขามองเห็นแต่ความเป็นไปได้ พวกเขามองเห็นโอกาสในทุกสิ่ง พวกเขาเข้าใจว่าอะไรที่เป็นแรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจ เพ
เพราะพวกเขารู้ว่าความคิดบวกและความกล้าจะทำให้ประสบความสำเร็จพวกเขาจึงไม่ใช้ชีวิตกับความคิดลบและความกลัวดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจงตั้งเป้าหมายวางแผนและลงมือทำจงเชื่อว่าคุณทำได้เพราะเมื่อคุณเชื่อว่าคุณทำได้คุณจะลงมือทำแล้วคุณก็จะทำมันได้ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้วิธีเป็นคน1%ที่หาเงินเก่งที่สุดขอให้ทุกคนเป็นคนที่หาเงินเก่งที่สุดและฉลาดใช้เงินที่สุดขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรักและถ้ารักในการพัฒนาตัวเองกดติดตามเลยค่ะ